นกเป็ดน้ำบ้านเขาไม่กลัวคนเลยยืนอยู่ใกล้ๆไม่สนใจคนเลยเพราะบ้านเขาเป็นสัตว์สงวนเป็นบ้านเรานี่ไม่เหลือครับตัวนี้น่าจะเป็นตัวเมียถ้าตัวผู้มันจะออกสีม่วงน้ำเงินปิ๊บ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 นกเป็ดน้ำเกาหลีไม่กลัวคนเลย